เอาเครื่องนี้ไปต่อครับดูว่าจะใช้งานได้จริงหรือเปล่าสวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับกาลิโก DIY นะครับวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องของ Power Station ขนาด 3,300 วัตต์นะครับผมจะเอามาใช้กับอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับเท่าที่หาได้นะครับว่าตัวนี้เราจะใช้เครื่องมือตัวไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับอธิบายคร่าวๆนะครับตัวนี้เป็น Hybrid Off-Grid Inverter ขนาด 3,300 วัตต์นะครับมีแบตเตอรี่ข้างใน24โวลต์100แอมป์ฮาวนะครับไปทำงานช่างหิ้วตัวนี้ไปตัวเดียวท่านก็ทำงานได้เลยนะครับก่อสร้างเล็กๆน้อยๆนี่ได้สบายๆนะครับให้มาดูด้านหลังเครื่องนะครับจะมีที่เสียบปลั๊ก220โวลต์อยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น DC Breaker ผมออน DC Breaker ของแบตเตอรี่ขึ้นมานะครับเปิดสวิตช์นะครับที่ตัวเครื่องให้ตัวเครื่องทำงานนะครับอุปกรณ์ตัวแรกนะครับเป็นโบเวอร์นะครับผมเสียบปลั๊กให้ดูนะครับอุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับเลื่อยจิ๊กซอว์นี่นะฮะตัวต่อไปเป็นหินเจียขนาด4นิ้วนะครับเสียบปลั๊กแล้วนะครับตัวต่อไปที่เป่าลมร้อนนะครับ 1,800 วัตต์กินกระแสไป8แอมป์นะครับอันนี้ที่เป่าลมร้อนนะฮะตัวนี้เป็นเลื่อยวงเดือนขนาด 1,600 วัตต์นะครับนี้เป็นสว่านโรตารี่ของพับคินนะครับตัวนี้เป็นเลื่อยชักนะครับก็ได้ดูนะตัวนี้เป็นปั๊มลมนะครับขนาด800 วัตต์ปั๊มลมเครื่องมือช่างนะครับที่เกี่ยวกับปืนลมได้หมดนะฮะแม็กเดี่ยวแม็กคู่นะฮะตู้เชื่อมนะครับทูบเชื่อม MMA นะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อพับคินนะครับ Extreme 160แอมป์นะครับจะมาลองดูกันว่าลากทูบยาวๆดูนะฮะว่าใช้งานเป็นอย่างไรบ้างลดไฟอีกหน่อยนะแรงมากก็สามารถเชื่อมได้โดยไม่มีปัญหานะครับเราใช้การเชื่อมทูบ MMA ได้เลยนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับครับจากที่ผมทดสอบอุปกรณ์เครื่องมือของช่างนะครับที่ใช้ในงาน DIY ทั้งหลายนะครับหรือว่างานก่อสร้างขนาดสร้างบ้านได้เป็นหลังๆแล้วก็สามารถที่จะใช้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ1ตัวเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปให้ช่างตัวจริงนะครับลองทดสอบใช้งานดูว่ารองรับ
การใช้งานหนักๆระยะเวลานานๆได้ดีขนาดไหนครับเดี๋ยวเราตามไปชมกันครับเอาเครื่องนี้ไปต่อครับดูว่าจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านี่ผมไปเอาสายไฟของช่างมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อเข้ากับ AC out ตรงนี้นะฮะนี่นะครับเราไม่มี PV นะฮะไม่มีแผงโซล่าเราไม่มี AC in นะฮะเรามีแต่ AC out ที่มาจากเครื่องนะครับต่อสายไปนู่นนะฮะให้ช่างทำการออกเหล็กผมจะเริ่มต้นด้วยการเปิดออนแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็กด power on ที่หน้าเครื่องนะครับรอสักครู่ให้เครื่องติดเครื่องติดแล้วนะฮะรอหน้าจอให้ขึ้น220โวลต์นะฮะแบตเตอรี่มีอยู่ 27.7 โวลต์นะครับณเวลานี้power on แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าPower Station จะใช้งานได้จริงๆหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เปิดตู้แล้วนะครับมาดูกันช่างใหญ่ยกนิ้วให้แล้วนะฮะเชื่อมต่างจากไฟบ้านไหมลื่นกว่าลื่นกว่าอีกเหรอครับไฟฟ้ามันจะสะดุดครับไฟฟ้าสะดุดอันนี้ไม่สะดุดเหรอโอ้แต่มันติดปุ๊บมันจะคาเลยมันไม่ออกเลยถ้าติดใช่ไหมครับแล้วพอเป็นอันเนี้ยมันจะเอาออกง่ายครับเอาออกง่ายดึงก็ง่ายกว่า ครับ เชื่อมการจี้ไปก็การไหลของทูบดีกว่ามันจะไม่ตอนสปาร์คแรกมันจะไม่ติดเหมือนไฟฟ้าครับมาได้ลากเราอันนี้จ้ำติดเลยครับอันนี้จ้ำทีเดียวติดช่างใช้ทูบเบอร์ 2.6 มิลนะฮะแต้มจืดนะฮะแต้ม4 มุมก่อนนะฮะแล้วก็เชื่อมเต็มภายหลัง
เป็นไง ครับ ยอด เยี่ยม เยี่ยมถูกใจนายช่างนะอย่างนี้ไปก่อสร้างที่ไหนก็ได้แล้วเนี่ยใส่หลังมอไซค์ไป ไปก่อสร้างที่ไหนได้เลยไปที่ไหนก็ได้หมดแล้ว เอานี่ เอาไปเครื่องเดียวนั่นแหละดูวงเดือนอันนี้วงเดือนเดี๋ยวจะให้ช่างเขาใช้งานตัว power station ไปเรื่อยๆนะครับผมจะตั้งเป็นถ่ายสปีดไว้นะฮะเพื่อให้ดูว่ามันใช้งานได้สร้างบ้านได้ทั้งวันจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าถ่ายธรรมดามันจะเปลืองเมมโมรี่นะฮะให้ดูนะฮะตอนนี้โวลต์อยู่ที่ 26.2 โวลต์นะครับก็สบายๆนะฮะได้จนสุดฝั่งนู้นนะฮะทั้งสองฝั่งนะนี่ก็จุดที่เราทำงานไม่มีกระแสไฟของการไฟฟ้านะครับอยู่บนที่สูงนะฮะก็จะใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ในการก่อสร้างนะครับไม่มีปัญหาใดๆในเรื่องของพลังงานนะครับมีไฟใช้ทุกวันถ้าเป็นในเคสตัวนี้นะครับก็คือถ้าหน้างานไม่มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับท่านก็กลับบ้านไปชาร์จด้วยไฟบ้านนะครับแล้วตอนเช้าก็ยกมาใส่รถมาทำงานนะครับพอตอนเย็นก็เอากลับไปชาร์จนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางแต่ถ้าณจุดที่ท่านทำงานท่านมีแผงโซล่านะครับเริ่มต้นตั้งแต่3แผงขึ้นไปนะครับขนาด450 วัตต์ขึ้นไปนะครับ3แผงก็เริ่มที่จะชาร์จพลังงานลงเครื่องได้ทั้งวันนะครับตอนที่มีแดดนะฮะสูงสุดใส่ได้ถึงร่วม10แผงนะครับถ้าแผงท่านเยอะมากพอนะครับเครื่องจะดึงพลังงานจากแผงไปผลิตเป็น220เลยนะครับโดยไม่ดึงไฟจากแบตเตอรี่ก็จะทำให้ท่านประหยัดไฟได้มากยิ่งขึ้นนะครับครับจากคลิปที่ท่านได้ชมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการทดสอบอุปกรณ์เครื่องมือช่างต่างๆนะครับ
เครื่องตัว power station ก็สามารถใช้งานได้โดยไม่มีปัญหาใดๆนะครับรวมถึงการก่อสร้างหน้างานจริงๆนะครับเราเอาไม้ช่างทดสอบกับอุปกรณ์ที่ช่างใช้งานก็ไม่มีปัญหาใช้ได้ทุกอุปกรณ์ของช่างแล้วก็ใช้งานกันจนถึงตอนเย็นพลังงานก็ยังเหลือนะครับพอกลับไปเราก็กลับไปชาร์จด้วยไฟของการไฟฟ้านะฮะก็หวังว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่มาทำทดสอบให้ท่านดูถึงประสิทธิภาพของเครื่องว่ายอดเยี่ยมขนาดไหนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ